สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะปามจะพาทุกคนมาเปลี่ยนเมนบอร์ดก็คือปามใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็น PC ที่เป็นแบบเครื่องใหญ่ๆนะคะที่เป็นเดสก์ท็อปเนาะคือเมื่อก่อนก็เคยใช้โน้ตบุ๊กนะคะแต่ว่าพอเรียนแล้วก็ทำงานไปเนี่ยสเปคคอมที่ปามใช้เนี่ยมันจะแรงนิดนึงมันจะเป็นคล้ายๆกับสเปคเกมซึ่งปามเคยใช้โน้ตบุ๊กแล้วก็มันร้อนแบบร้อนมากแล้วก็เลยเก็บเงินนะคะไปซื้อ PC แทนทีนี้ซื้อ PC ที่เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบซื้อให้เขาบิวนะคะซึ่งมันก็จะมีราคาสูงเนาะเพราะว่ามันต้องซื้อใหม่ทั้งเซตเลยทั้งพวกอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก power supply การ์ดจอเมนบอร์ดแรมฮาร์ดดิสก์อะไรอย่างนี้เนาะซึ่งปามก็มีอุปกรณ์บางอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยปามก็เลยซื้อเป็นพาร์ทในเว็บ Amazon นะคะแล้วก็แยกมาจัดคอมจัดสเปคคอมเองนะคะจากการดู YouTube ของคนอื่นทั่วไปทั้งของไทยของเทศนะคะปั๊มก็ไปซื้อคอมมาเมื่อปีที่แล้วเหมือนมันมีข้อสังเกตได้ว่ามันแสดงผลแบบผิดนะคะแบบมันมี noise อะไรไม่รู้เกิดขึ้นตอนปั๊มทำงานอ่ะซึ่งก็เลยตรวจเจอว่าตัวการ์ดจอสล็อตที่2คือปั๊มใส่การ์ดจอ2ตัวมันไม่ทำงานนะคะมันไม่ดีเทคก็เลยต้องถอดเมนบอร์ดนั้นส่งไปที่ manufacturer ก็ส่งรหัสเคลมอะไรให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ชิปไปเป็นกล่องแล้วก็รอให้เขาซ่อมนะคะแล้วก็ส่งกลับคืนมาแต่ว่าตอนที่รอเขาซ่อมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรให้เราใช้นะซึ่งเราก็ต้องไปสั่งอีกอันนึงที่เป็นอันสำรองนะคะเป็นของมือสองอะไรเงี้ยมาลองใช้ก่อนซึ่งวันนี้เนี่ยบอมได้เมนบอร์ดนั้นกลับคืนมาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเปลี่ยนเมนบอร์ดกันค่ะ ก็คืออันนี้นะเป็นกล่องที่ทางผู้ผลิตเขาส่งเมนบอร์ดที่ปามส่งซ่อมกลับคืนมาแล้วนะคะได้รับเมื่อวานใช้เวลาไปเกือบ3 อาทิตย์ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวมาอันบ็อกซิ่งกันเรียบร้อยค่ะปั๊มใช้ Ryzen 5950X นะคะเพิ่งซื้อปีที่แล้วหลังจากที่7,000 ซีรีส์ออกเพราะว่า 7,000 ซีรีส์แพงเกินไปค่ะเราอยากแค่อัพจากตอนนั้นปั๊มอัพจากRyzen 1,700 หรือ 1,800X นี่แหละแล้วก็เมนบอร์ดมันไม่ดีแล้วนะก็ได้มาแล้วนะคะเมนบอร์ดนี่คือตัวนี้ที่ปั๊มซื้อนะคะเพราะว่าปั๊มใช้ Ryzen 5,000 ซีรีส์นะซึ่งตอนปีที่แล้วเนี่ย 7,000 ซีรีส์เพิ่งออกใช่ไหมคะแล้วตัว 5,000 ซีรีส์เนี่ยก็ลดราคาแบบเกือบ 50% เนี่ยก็เลยอัปเกรดจาก 1,000 ซีรีส์ที่ปั๊มใช้เมื่อไม่รู้กี่ปีก่อนแล้วอะมาเป็นตัวนี้แทนนะคะก็เรนเดอร์ได้เร็วขึ้นค่ะเพราะว่าสายการทำงานของปั๊มก็คือปั๊มเรนเดอร์ภาพ3 มิตินะคะเป็น Visual Effect Artist แล้วก็เป็น CG ก็คือทำการ์ตูนทำซีรีส์อย่างนี้นะคะก็จะมีงานที่ต้องฝึกเองอะไรอย่างนี้เองบ้างนะคะโอเคคือพอร์ตตัวนี้นะคะมันจะมีอันนี้ด้วย Wi-Fi ซึ่งเราว่ามันสะดวกมากเลยนะคือเมื่อก่อนเนี่ยใช้ PC ใช่ไหมเราจะรู้สึกว่ามันต้องมีสายต่ออะแดปเตอร์บลูทูธหรือว่าอะแดปเตอร์ Wi-Fi ใช่ไหมคะเพื่อไม่อยากให้มันมีสายมาเกะกะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะดูรกๆใช่ไหมแต่พอมันมีไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเรารู้สึกแบบPC ก็ยังคงตอบโจทย์การใช้งานของเราค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคอมพิวเตอร์กันคืออันนี้คือ PC ของเรานะคะแต่ว่ามันอยู่ตรงที่เป็นล้อคือล้อเนี่ยเราไป DIY ที่บ้านซูเปอร์ไวเซอร์ที่เขาทำงานไม้มานะคะเพราะว่ามันสะดวกต่อการย้ายอะไรเงี้ยเวลาดูดฝุ่นก็ง่ายดีนะคะถอดสายออกก่อนอันนี้ก็คือ PC ของเรานะคะเป็นเคสขนาด EATX ไม่รู้ว่า E นี่ย่อมาจาก Extra หรือ Extend นะมันก็จะแบบใหญ่มากแล้วก็ลมโกรกมากเลยค่ะทุกคนเคสนี้อันนี้คือยี่ห้อThermaltake นะคะมันจะสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยถอดออกมาเป็นตู้อบเลยทีเดียวเดี๋ยวต้องเอาอันนี้ไปเก็บก่อนอุปกรณ์อื่นที่ปั๊มใช้นะคะมีอันนี้ด้วยเป็นไขควงที่เป็นรูปอันนี้ค่ะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรที่บ้านส่วนมากปั๊มก็เรียกว่าไขควงแฉก
ซึ่งมันก็มีชื่อของมันนะมันมีเซตนี้มันมีหลายอันเลยมันมีแบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นรูปดาวหรือว่าเป็นไขควงปากแบนซึ่งปามก็ไม่ค่อยรู้จักค่ะรู้จักแต่อันเนี้ยแฉกกับปากแบนเนาะซึ่งไอ้เคสคอมทั้งหลายจะใช้อันนี้เนาะปามก็แกะค่ะทุกคนอันแรกก็ต้องคืออันแรกต้องแกะอันนี้ออกก่อนเสร็จแล้วก็ถอดตัวการ์ดจอออกค่ะพอถอดตัวน็อตออกนะคะมันจะมีตัวที่เป็นยังดึงการ์ดจอออกไม่ได้นะถึงแม้ว่าเราจะอันปลั๊กแล้วเนาะเพราะว่ามันมีตัวนี้ค่ะมันเป็นสลักต้องกดตรงนี้ออกก่อนนะคะถึงจะเอาการ์ดจอออกได้เนาะเรียบร้อยเพราะหลังจากถอดไอ้การ์ดจอออกเสร็จแล้วนะคะมันก็จะมีสิ่งที่ยังเชื่อมต่อกับเมนบอร์ดนี้อยู่นะคะอย่างเช่นตัวพอร์ตทั้งหลายนะคะอย่างเช่นพอร์ตนี้เชื่อมต่อกับเคสนะคะอันนี้แล้วก็สายฮาร์ดดิสก์ต่างๆนะคะปังก็จะถอดออกหมดเลยค่ะโอเคเรียบร้อยแรมด้วยค่ะถึงคราวที่ต้องเอาตัวหม้อน้ำออกนะคะเรียบร้อยอันนี้เราเพิ่งแปะซิลิโคนเดี๋ยวต้องเช็ดออกแล้วก็แปะซิลิโคนไปใหม่นะอันนี้คือ CPU ที่เราใส่ไปคราวที่แล้วนะก็คืออันนี้เป็นหน้าห้ามจับนะให้จับข้างๆอย่างนี้นะคะที่สำคัญนะคะมีตรงนี้ด้วยค่ะที่เป็น SSD ออกด้วยค่ะเดี๋ยวต้องก็คือคอมปาล์มมี SSD 2 ตัวก็คือตัวนี้ที่เป็นตัวที่รองรับใส่ Windows เข้าไปนะคะขนาด2 จิกเพราะหลังจากที่ปาล์มอัปเกรดเป็นอัปเกรดซอฟต์แวร์ของ Unreal Engine ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่ Real Time Rendering เนี่ยมันไม่พอนะคะตัวนั้นมัน250เองซึ่งซื้อมาเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วนะคะก็ต้องเก็บดึงออกมาวางไว้ดึงออกมาเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่อยู่ในคอมนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราต้องทยอยเอาตัวน็อตออกก่อนลืมเอาตรงนี้ออก โอเคอันนี้คืออะไหล่ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องเทสกับตัวเมื่อกี้ที่ได้รับมานะและตัวนี้ก็คือเป็นเมนบอร์ดที่เพิ่งซ่อมเสร็จนะคะTomahawk Wi-Fi มีตัวอันนี้ที่เรียกว่า Wi-Fi ด้วยก็สะดวกดีค่ะอันนี้คืออันที่เขาซ่อมมานะคะก็เดี๋ยวเราจะใส่ทุกอย่างกลับไปที่เคสค่ะไปลืมไปว่าลืมถอดไอตัวเคสด้านหลังนะคะเพราะว่ามันต้องติดแผ่นนี้เข้าไปหลังเมนบอร์ดด้วยต้องถอดออกก่อน
คือแผ่นอันนี้ค่ะมันจะต้องประกบข้างหลังอันนี้ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ปลดสลัก CPU นะคะออกมาถึงเวลาใส่อันนี้กลับเข้าไปแล้วนะคะด้านนี้นะคะก็คือด้านที่เราจะต้องเอาอันนี้ไปชนกับสามเหลี่ยมที่อยู่ตรงนี้มันจะมีที่บอกนะคะใส่เข้าไปเรียบร้อยล็อกเรียบร้อยค่ะทีนี้ใส่ SSD ต่อถัดมานะจะเอาอันนี้ลงอันนี้นะคะก็ไปกันค่ะซึ่งเคสเนี่ยมันจะออกแบบให้ไอ้รูน็อตนะคะตรงกันพอดีเลยยึดเมนบอร์ดให้มันอยู่กับเคสค่ะโอเคจากนั้นก็ต่อพวกพอร์ตต่างๆนะคะเข้าไปต่อปลั๊กพัดลมนะปลั๊กไฟเรนโบว์ถ้าถามว่าเราเปิดเรนโบว์ไหมเราก็ไม่ได้เปิดหรอก แต่ว่าต่อไว้ค่ะเผื่อวันไหนอยากเปิดเรนโบว์ขึ้นมานะสายฮาร์ดดิสก์แล้วก็มาถึงอันที่ยากของเราแล้วค่ะก็คือสายตัวสวิตช์ที่ต่อเข้ากับเมนบอร์ดนะคะเพราะว่ามันเล็กแล้วก็มันคือแบบแคบจุดๆเดียวแบบมันมีตั้ง8พอร์ตมั้งประมาณ7-8ได้แหละเดี๋ยวเราต้องดูคู่มือก่อนอันนี้แหละค่ะคือคู่มือที่เราได้จากกล่องนะคะนี่เป็นกล่องเก่าเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีที่เขาสาธิตว่าการติดพัดลมต่างๆต้องใช้หัวไหนอะไรยังไงนะคะซึ่งไอตัวพัดลมเนี่ยตัวฐานตั้งเราติดไปแล้วนะนี่กลับมาดูหน้านี้ส่วนที่ยากของเราคือตรงนี้ค่ะเอามาเทียบกันโอเคเป็น HDD LED Power LED Power Switch บวกลบแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีชื่อบอกเนาะอย่างนี้เป็น Reset Switch ใช่ไหม Power Switch แล้วก็มี HDD ก็จะมีเส้นบวกกับลบก็บวกก็คือฝั่งใกล้มือเราเนาะอันนี้ก็คือ HDD บวก HDD บวกฉะนั้นบวกอันนี้ต้องใส่แบบนี้นี่แหละคือจุดที่ยากที่สุดที่เราจะต้องทำในวันนี้ละหลังจากนี้นะคะก็ติดตั้งไอพัดลมนะพัดลมซิงค์แล้วก็แรมการ์ดจอแล้วก็เดี๋ยวจะไปเทสกันว่ามันได้ไหมนะคะติดพัดลมนะก็คือต้องถอดต้องเช็ดอันนี้ออกให้หมดก่อนซิลิโคนนะคะมันจะช่วยไม่รู้เรียกว่าอะไรที่นี่เรียกเทอร์โมเพสต์ก็คือมันจะช่วยกระจายความร้อนจากตัว CPU นะเข้ามาตรงหน้ารับความร้อนแล้วก็เป่าออกไปนะคะปามก็จะใส่ไปอันนี้แถมมาจากปีที่แล้วแล้วนะใส่ไปนิดเดียวนะคะไม่เป็นไรเรามีอีกอันหนึ่งถ้าถามว่าทำไมมีเยอะเพื่อนชอบมาขอให้ซ่อมคอมค่ะคือมันหมดนะแต่เรามีสำรองอันนี้นะคะ
ต่อไปนะคะติดตั้งแรมแล้วก็เสียบสายพัดลมใส่การ์ดจอตัวที่ 1อันนี้คือตอนที่ไปซื้อไปต่อแถวตั้งแต่6 โมงเช้านะคะที่สวรรค์หน้าได้ 3080 Ti มาเพราะว่า 1080 Ti ปั๊มเสียนะตอนนั้นอยู่ก็เสียไปเลยแล้วก็ทำงานไม่ได้นะคะตอนนั้นเรียนอยู่ด้วยจะเปิดเทอมแล้วไม่มีอุปกรณ์ใช้นะคะเรียบร้อยตัวที่ 2ต่อสายไฟการ์ดจอนะคะก็คือเสียบไปเลยเป็น8+8 พินแล้วก็อันนี้เป็นชอบมากของไอเวอร์ชั่นของเคสนี้นะคือมันมีที่ค้ำการ์ดจอเพราะการ์ดจอมันหนักค่ะกลัวเมนบอร์ดพังนะคะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราติดไอตัวเสาสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ไปเทสกันว่าก่อนที่จะปิดฝาปิดเครื่องนะคะไปเทสกันว่าเมนบอร์ดเราทำงานดีไหมถ้าไม่ดีก็แกะออกแล้วก็ส่งเคมใหม่ค่ะ โอเคไฟขึ้น2 อันแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วก็เหมือนหน้าจอจะถามบางอย่างคือมันไฟเข้านะคะแต่ว่ามันไม่ยอมอ่านนะคะเดี๋ยวปามจะลองถอดตัวการ์ดจอตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ใส่แต่ตัวข้างล่างนะก็คือว่ามันยังคงใช้ไม่ได้นะคะตัวไอ้การ์ดจออันที่2อ่ะซึ่งปามว่าเดี๋ยวปามลองใช้แค่การ์ดจออันเดียวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเทสดูก่อนนะคะพอใส่การ์ดจอทั้ง2อันนะคะปรากฏว่าการ์ดแรก Detect แต่ว่าการ์ดที่2ไม่ Detect ค่ะปามก็เลยลองสลับการ์ดแล้วก็สลับสล็อตดูนะคะแล้วก็เทสไปแล้วก็ปรากฏว่าการ์ดที่2ก็ยังไม่ยอมอ่านอยู่ดีค่ะก็คือถ้าเราเสียบการ์ดจอ1อันแล้วมันไม่ขึ้นนะคะแล้วมันมีไฟสีแดงตรงนั้นเนี่ยไฟข้างๆแรมแล้วมันมีคำว่า VGA เล็กๆอยู่นะคะแสดงว่ามันไม่ detect การ์ดจอนะคะก็แสดงว่าตัวเนี้ยสล็อต2ก็ยังเสียอยู่เหมือนเดิมค่ะเขาคือพอใส่การ์ดจออันเดียวเนี่ยมันอ่านได้นะคะแสดงว่าเขาซ่อมให้เราไม่ดีหรือว่าไม่ได้ซ่อมให้เรานั่นแหละค่ะของตัวการ์ดจออันที่2ไม่ยอมทำงานเมนบอร์ดนี้นะคะเดี๋ยวต้องส่งกลับไปให้เขาอีกทีนึงนี่แหละค่ะวอล์กวันนี้ก็ถือว่าปามก็ต้องทำใหม่อีกครั้งนะคะโดยที่เปลี่ยนไอตัวเมื่อกี้ที่เป็นอะไหล่กลับเข้าไปที่เดิมค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมวอล์กนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวปามขอตัวไปซ่อมคอมก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะต้องทำงานแล้วก็จะต้องใช้แล้วนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ